และลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมาด้วยน่าจะดีไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเราไปได้เดี๋ยวไอ้ตัวแกเป็นเลยเนาะใช่ให้ตัวไปอยู่ในสวนครับนะเมื่อสักครู่นี้นะที่เราคุยกันไว้ว่าดาวเรืองของอบต.ท่าน 4,000 ต้นนะเท่านั้นเองนะใช้ควิกไปขวดเดียวแล้วเก็บได้ในเกือบแสนขาดอยู่ 5,000 เท่านั้นเองนะฮะแล้วเก็บได้นานมากๆเลยเดี๋ยวเราให้พี่เขาเล่าให้ฟังนิดนึงนะว่าส่วนนี้เนี่ยของอบต.อะไรพี่แนะนำนิดนึงของอบต.จำนงถิ่นทวีค่ะครับแล้วที่ว่าเอาควิกมาใช้ใช่ไหมใช่ค่ะกับดาวเรืองเนี่ยใช่เก็บได้นานกว่านานเกือบ2 เดือนค่ะเกือบ2 เดือนครับแต่ส่วนอื่นน่ะเก็บไม่ได้แล้วเก็บไม่ได้แล้วค่ะที่ปลูกพร้อมกันคือไม่ได้ตัดไปประมาณครึ่งเดือนแล้วครับลายอ๋อที่ปลูกพร้อมกันเนี่ยเขาหยุดตัดไปแล้วครึ่งเดือนเขาหยุดตัดแต่ของเรายังตัดได้อยู่ของเรายังตัดได้อยู่ค่ะก็ที่เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นที่บ้านใช่ไหมใช่อันนั้นคือมีดสุดท้ายแล้วมีดสุดท้ายค่ะอ๋อครับคุยแค่ขวดเดียวเองขวดเดียวค่ะที่นี้มัน 4,000 ต้นเนี่ยกี่งานได้อยู่เนาะแต่จริงๆแล้วแต่มันมีเข้าขี้เกียจเลือกแล้วว่ามันก็มีดอกเลยอ๋อครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะไม่เอาแล้วนะทิ้งแล้วครับมีดสุดท้ายเนี่ยคืออยู่ที่บ้านนะครับเก็บครั้งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าครั้งละ10,000 ดอกใช่ไหม14,500ค่ะ14,500 ดอก14,500 ดอกควิกขวดเดียวนะแล้วใช้ควิกขวดเดียวนี่นะครับพูดแล้วจะหาว่าคุยนะก็คือได้เงินเกือบแสนนะครับเกือบแสนขาดอยู่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะก็คืออะไรนะที่บอกว่าใช้ควิกขวดเดียวลงทุนเท่าไหร่690 บาทนะได้เงินเกือบแสนบาทเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานสมแดงต่อครับที่สวนขนุนของพี่เขาอยู่ด้านหลังนู้นนะอายุเท่าไหร่ครับขนุนตรงนู้น2 ปีค่ะ2 ปีครับเดี๋ยวตามมาเลยครับขอบคุณมากนะพี่นะครับครับนั่นเนี่ยพื้นที่นะที่ปลูกดาวเรืองของอบต.ครับ 4,000 ต้นนะที่ว่าได้เกือบแสนบาทใช้ควิกเพียงแค่ขวดเดียวนะที่เห็นนี่ก็คือเก็บหมดแล้วนะครับอันนี้ทิ้งนี่ที่ทิ้งแล้วไม่เอาแล้วนะพี่ทองครับอันนี้ที่ทิ้งแล้วนะครับเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับนะดาวเรืองต้นใหญ่มาก